นะครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมกับช่อง YouTube วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยติ๊งตองไม่ใช่ติ๊กตอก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 คำตอบนั้นก็คือตอนแรกอะจะมาสร้างกับเขาต่อแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วเรามาสร้างเรือสร้างเรือทุกคนบอกเลยลำนี้ใหญ่เบ้อเร่อเดียวกว่ารอบที่แล้วแน่นอน 100% เลยไม่รู้โอเคทำไมทุกคนแถวนี้มันเลี่ยนมากทุกคนนี้ไม่หลุมด้วยอ่ะอยากรู้จังเกาะนี้มีหมู่บ้านหรือเปล่าทุกคนมันเหมือนมันจะมีแววนะแต่เหมือนแววนั้นมันหายทุกคนตรงนี้เหมาะกับการสร้างเรือลำใหม่ของเรามากเลยงั้นมาสร้างกันเลยเรือที่จะใช้เป็นวันนี้นะทุกคนก็จะแตกต่างจากเรือปกติเพราะวันนี้เราจะมาสร้างเรือแบบบ้านทุกคนฟังไม่ผิดหรอกบ้านใช่ครับวันนี้เราจะมาสร้างเรือแบบบ้านกันนั่นเองอยากรู้มากเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนเราก็จะใส่พวกประตูอะไรเข้าไปให้มากพอโอเคทุกคนเรามาเริ่มนี่กันเลยก่อนอื่นนะเราต้องนี่ก่อนเราต้องเริ่มจากการวางบล็อกที่มันต้องสร้างบล็อกเครื่องจักรกลคอฟฟี่อ่ะทุกคนมันกลนว่าคอฟฟี่คุณปูจับปูนาเข้าปูทะเลจับปูเล่ลงปูนาจับปูฟ้าลงป่าซาลาปาเชลาฮุนโตคุณนบพานาคุณรับคอฟฟี่ลำดีเกินโทษปีโทษโกงขนนกนั่งนวลเหนื่อยเครื่องยนต์อยู่ไหนมันหายากจังเลยเครื่องยนต์เครื่องยนต์นิรันดร์ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มจากสร้างอันนี้จะเป็นพื้นบ้านนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาเรามีพื้นที่คือ4เราต้องให้ตรงนี้มี2บล็อกตรงนี้มี2บล็อกเราว่านะต้องใช้โอเคแล้วก็นี่ทางลอยน้ำนี่แล้วเราก็จะวางพื้นข้างล่างเป็นพื้นแบบเรียบหน่อยนะทุกคน
ลำไม่ดีก็ไปโทษปีโทษกองเขาไปว่าลำไม่ดีเองแล้วก็ไปโทษคนอื่นลำไม่ดีไปโทษปีไปโทษกองว่าเขาทำกันไม่ดีกองบอกว่าอ๋อพอดีว่าลืมสูตรปีบอกว่าพอดีว่าจำไม่ค่อยได้นี่คือที่มาของสำนวนนี้ดึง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 แล้วก็จะมีแบ่งโซนด้วยอัลเชลาพาโลมานี่บ้านสูง2 บล็อกสงสัยทำไมต้องวางพื้นเรียบๆแบบนั้นข้างล่างด้วยวิธีการตอบโต้เป็นการตอบสนองแบบพิเศษที่สุดทั้งขึ้นโดยแม็กเลตพอดีว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมมินิเวิลด์และมินิเวิลด์ในวันนี้เราก็จะกำลังสร้างเรือที่บล็อกไม้นั้นมีทรงกลมสวยงามอาลามแท้หนอจึ๊บวางบล็อกแล้วตรงนี้เราจะเป็นโซนเตียงห้องนอนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะทุกคนจึ๊บแล้วก็จะติดตั้งไม่โอเคแล้วก็จะทำการวางตรงนี้นิดนึงเป็นการสร้างหลังคาเพราะเราจะต้องสร้างมุงหลังคาด้วยถึงแม้ว่าเราอยู่ในบ้านแต่มินิเวิร์สอัปเดตอะไรมาแล้วถามว่าทำไมไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยสร้างก็ไม่เอาไม่อยากใช้นี่โคตรสวยมุมหลังคาที่เขาเพิ่มมาใหม่โคตรสวยคุณดูสิทำไมอ่ะเนี่ยแค่เลื่อนตรงเนี้ยรู้ป่ะที่มาข้างนอกไงรู้ป่ะแล้วปล่อยให้มันดังไม่ได้เหรอใครมันดังตลอดเลยก็มันถึงเวลาเรียนแล้วอ่ะก็เราไม่ได้เรียนตั้งทำไมล่ะ
ก็วันไหนไม่เรียนมาก็ไม่ต้องตั้ง มันตั้งออโต้ ตั้งออโต้ด้วย ไม่รู้ อุ้ยพอดีเป๊ะแต่จริงมุมหลังคานี้ดีมาก เพราะมันแบบตรงแหลมๆอะที่แบบคนที่สร้างบ้านอะเขาต้องการอะเฮ้ยพอแบบมันเป็นอย่างนี้คือแบบไม่ว่าจะเป็น2 บล็อกหรือ1 บล็อกอะเอ้ยมันทำได้นะมันสวยเนอะว่าไปแบบเป็นมุมแหลมๆเลยสวยมุมแหลมเนี่ยทุกคนมันเป็นมุมแหลมมันเหมือนบ้านจริงๆขึ้นมาเยอะเลยแบบ100%เลยอะเฮ้ยการอัปเดตบล็อกวันนี้เพิ่มเข้ามาเฮ้ยมันดีนะ มันช่วยให้ผู้เล่นที่แบบสร้างบ้านแล้วคือแบบมักจะพบปัญหาแบบสร้างไม่ได้ เพราะว่าข้างบนน่ะมันไม่ใช่มุมแหลมมันเป็นมุมโค้งใช่ไหมเป็นแบบมุมเรียบตอนนี้การที่มันเพิ่มอันนี้เข้ามามันแบบมันทำให้สวยขึ้นเพราะว่าตรงมุมที่มันเป็นมุมแหลมอะมันทำให้บ้านดูสวยงามขึ้นนะดีเลยนาเนี่ยแบบเนี้ยโอ้ยผิดทางขอบคุณมินิเวิร์ที่เพิ่มบล็อกที่เพิ่มบล็อกแบบไงอะสามเหลี่ยมใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะสามเหลี่ยมเข้ามาเพื่อให้บ้านนั้นดูสวยงามขึ้นเดี๋ยวนะถ้าไปพัดเรือทางนี้ประตูอยู่ทางนี้ไม่เราควรเปลี่ยนประตูนะประตูมันไม่ควรอยู่ตรงนี้นะประตูมันควรอยู่ตรงนี้มากกว่านี่โอเคก็จะวางเครื่องนี่เป็นการวางเครื่องยนต์ที่แบบดีสุดๆเวลาเขามาเช็คคุณภาพเครื่องยนต์ก็จะได้แบบได้เวลาออกเดินทางรถที่ก้นใหญ่สุขแสนดีใจออกไปออลาเที่ยวให้สนุกร่วมสุขไปด้วยกันนี่เราควรเจาะออกไปเลยนี่เพราะว่าเราต้องเจาะนะเนี่ยตรงนี้โอเคที่ต้องเจาะเพราะว่ามันต้องแบบคนขับเรือเนาะเราต้องแบบต้องใช้นะได้แล้วโอเคบ้านเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราต้องวางกระจกด้วยกระจกแข็งใสต้องเรียนใช้ไม่ได้กระจกเอากระจกใสปกติก็ได้กระจกใสแบบแข็งอะกระจกใสแบบแข็งน่าจะเป็นกระจกกันกระสุนน่ะกระจกแบบแข็งกระจกกันกระสุนเรียบร้อยตึงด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 ึงชื่นดึงดึงดึงชื่นชื่นดึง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 ชื่นดึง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 ชื่นชื่นดึงดึงดึงชื่นดึงดึงดึงชื่นดึงชื่นชื่นเป็นตอนนี้เรือกำลังเสร็จสิ้นการออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของเรือสุดแปลกประหลาดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
และบอกไปเลยรอบเนี้ยแน่มีโทโบติดมาด้วย บอกเลยว่าวิ่งไม่ไหวให้รู้ไป ยังไม่ทันได้ตกแต่งเลยทิ้งก่อนปืนกำจัดไอเทมฟิวแต่งก่อนไม่รู้ว่าไอเทมใหม่จะวางได้หรือเปล่าวางได้ด้วยเนี่ยไม่ได้นี่ก็แต่งอันไหนวางได้อีกมั่งเนี่ยเฮ้ยอันนี้ชุดบาดาน้ำไม่ค่ะโชว์อีกอันเนี่ยอันนี้อันสุดท้ายคือแรงดันน้ำตรวจสอบภารกิจทุกอย่างครบแล้ว ให้กำเนิดเรือ กรุณาให้กำเนิดเรือแจ็คสะแปดลูกซะเรือก่อสร้างสำเร็จแคปซูลเครื่องจักรกลโมดสะขอให้มันลอยได้โอ้มันลึกอ่ะเอ้ยยังลึกเลยทุกคนมันเหมือนมันจะไม่ลอยอ่ะมันเหมือนเรืออะทำไมเหมือนเรืออับปางจังเลยเนี่ยเรือลำนี้เนี่ยเดี๋ยวนะโอเคเราจะวางเรือไปบนนี้โอ้เย่เกลเกตโอ้ทุกคนทำไมไอเทมตรงนี้มันไม่ปรากฏอ่ะจัดก่อนทุกคนอันตรายทีมกำลังทีมช่วยเหลือทีมปัทมาทีมฉุกเฉินก็กำลังจะทัวร์อยู่
ลำนี่ทีโทษปีโทษกองโอ้ว้าวโอ้ทุกคนแย่แล้วเรือ ยิงโอ้ยแย่แล้วเรือหายทุกคนเรือหาย กรุณาบอกพิกัดที่เรือได้หลุดไปจากท่าน้ำโอ๊ยเข้ามาได้แล้วจุกจุกของเฮ้ยตูไปกันเลยคุณรู้ไหมว่าการเล่นเรือในครั้งนี้เป็นการเล่นเรือที่ดูไม่ค่อยดีที่สุดที่เคยเห็นทุกคนเราเปิดเพจใหม่แล้วอุ้ยยิงทิ้งซะตู่แล้วก็หยุดด้วยทุกคนตอนนี้เราเจอพิกัดใหม่กรุณาส่งเมนูพิกัด170 040 05789 7372 1671 7438 7438 7 ตื้ออะไรเนี่ยให้ทุกคนดูเหมือนว่าเป้าหมายในครั้งนี้จะร้อนไม่ได้นะทุกคนโอเคงั้นเราไปเล่นแบบคนอื่นดีกว่า